เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวมอร์กาน่าเล่นกับทีมไฟเป็นยังไงบ้างใส่ของให้น้องใส่ยังไงบ้างใส่อะไรถึงจะเก่งเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวมอร์กาน่า เล่นเต็มๆกับทีมไฟเนี่ยเราจะต้องใส่อะไรบ้างและทีมไฟที่มีมอร์กาน่าเนี่ยเราจะต้องเล่นตัวไหนบ้างเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูแบบฉบับเต็มกันเลยดีกว่านะขั้นตอนแรกนะครับของมอร์กาน่าที่เราจะใส่เนี่ยแบบใช้ได้ทุกอย่างเลยก็จะเป็นเซตอุปกรณ์นะครับที่เป็นการเล่นคูลดาวน์แล้วก็จะเป็นตัวการลดนะครับในส่วนของการใช้พลังงานถ้าไม่ตายเนี่ย ลดลง1จุดนั่นเองนะครับตรงนี้มอร์กาน่าเนี่ยเราจะต้องใช้ถ้าไม่ตายบ่อยๆก็เลยใส่เซตเนี้ยดีที่สุดแล้วนะครับดีที่สุดแล้วนะก็คือเซตนี้เลยเนาะต่อมานะครับคลาสเนี่ยเราจะใช้เป็นผู้ตัดสินความตายนะครับหลังสู้เนี่ยจะลดสปีดฟื้นฟูถ้าไม่ตายของฝ่ายศัตรูลงเนี่ย0.47จุดต่อวิต่อเนื่อง8วินะครับไอ้ตรงนี้เนี่ย มันจะช่วยทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นได้อันติกับเราเนี่ยไม่รวดเร็วเพราะว่าในช่วงระยะเวลาเริ่มต้นเขาจะฟื้นฟูในส่วนของสปีดถ้าไม่ตายอะค่อนข้างช้านะครับไอ้หลอดที่มันวิ่งอยู่นั่นแหละเนาะดังนั้นไอ้ตรงนี้มันจะช่วยยื้อให้เราได้เป็นอย่างดีเลยสามารถใส่มาเนี่ยเอามาทำให้ทีมเรานั้นได้เปรียบยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะต่อมานะครับจะมีในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยสำหรับตัว Morgana นะครับก็เหมือนเดิมเลยใส่เป็นค้อนฮีลเหมือนเดิมนะเพราะว่า ตัวฮีลทุกตัวนะครับต้องใส่ตัวคอร์สหมดเลยแต่ว่าของผมอะมันยังไม่ปลด6ดาวก็ยังใส่ไม่ได้นะครับดังนั้นก็จะใส่ในส่วนของเนี่ยเป็นแบบนี้ไปก่อนเลยแล้วกันเนาะก็สำหรับในทีม Morgana นะครับสำหรับทีมไฟเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ณล่าสุดนะครับก็คงจะต้องเป็นตัวหงส์ไฟใช่ไหมคือแบบใครเล่นตัวของมังกรไฟอะก็น่าจะต้องเป็นตัวหงส์ไฟนี่แหละที่เป็น Damage ชูโรง และก็จะมีตัวเอาไว้ปั่นป่วนอย่างพวก Sage อะไรแบบนี้ใช่ไหม ทีนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัววิเวียนนะครับเอามาเพิ่มความถิดให้กับทีมได้แล้วก็จะเป็นตัวมอร์กาน่าที่เป็นสายซับณตอนนั้นตัวมอร์กาน่ายังไม่มาเนี่ยทีมไฟมันจะเล่นยากแต่ว่าถ้าตัวมอร์กาน่ามาแล้วเนี่ยทีมไฟนั้นจะเริ่มเล่นง่ายขึ้นแล้วตรงที่ว่ามอร์กาน่านะครับมันเป็นทีมที่มันขาดตัวน้องไม่ได้ก็ต้องพูดแบบนี้คือทำไมถึงขาดไม่ได้รู้ว่า ก็ลองดูนะครับว่าคือในส่วนของการเข้าสู่ไล่ต่อเนื่อง6วิในช่วงนี้เมื่อฝ่ายเรานะครับไล่เผาไหม้หรือสัมผัสไฟฟ้าเนี่ยมอร์กาน่าจะไล่เยือกแข็งตาม1ทีทันทีนะครับแก่เป้าหมายใน0.5วิเปิดใช้งานได้1ครั้งนั่นหมายความว่ามันจะใช้2ครั้งใน1วินั่นเองคุณผู้ชมและแต่ละตัวเวลามันไล่แล้วเนี่ยมันไล่ค่อนข้างเยอะนะครับอย่างหงส์ไฟอะ มันจะไล่เผาไหม้3ครั้งเลยคือแบบในช่วงที่มันทำ damage อยู่ดังนั้นไอ้ตรงนี้มันใช้ได้แน่นอนแล้วทีเนี้ยพอเราไล่ไฟไปแล้ว Morgana มันไล่ในส่วนของเยือกเย็นไปปุ๊บเนี่ยมันไปผสมกันนะครับมันจะกลายเป็นปฏิกิริยาเอลิเมนต์มันก็จะมีการทำให้ในส่วนของฝั่งตรงข้ามเนี่ยระหงระเหยอะไรแบบเนี้ยนะครับทำให้แบบได้รับ damage อะไรแบบนี้แล้วก็จะมี debuff ไปในตัวใช่เปล่ามันได้เปรียบยิ่งขึ้นและในระหว่างนี้นะครับ ในการไล่ทุกๆ1วิเนี่ยมันจะได้รับในส่วนของสุ่มสีนะครับเอลิเมนต์แปรธาตุเนี่ย4ครั้งเมื่อใช้เอลิเมนต์แปรธาตุต้นจะฟื้นฟู HP เนี่ย7.5%นต์นะครับและยิงขีปนาวุธ1นัดฝ่ายเราเพื่อเพิ่ม HP นะครับที่ต่ำที่สุดเนี่ย1ครั้งนั่นเองดังนั้นไอ้ตรงนี้ใช้ได้ค่อนข้างบ่อยฮีลก็ดีนะครับแล้วก็มีการบัฟด้วยแล้วก็จะมีการปั่นป่วนแบบเพิ่มเติมด้วย ตัวมันเลยจำเป็นที่สุดถ้าเราเล่นทีมไฟแล้วไม่มีน้องไม่ได้นั่นเองเนาะนี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยสำหรับในส่วนของการใช้ลำดับถ้าไม่ตายนะครับถ้าจะเอาให้มีประสิทธิภาพเนี่ยตอนน้องไล่เนี่ยให้ไล่เป็นอันดับหนึ่งเลยก็ได้เพราะว่าพอเริ่มต้นมาน้องไล่ในช่วงระยะเวลา6วิที่น้องไล่เนี่ยตัวฝ่ายเราไปทำปฏิกิริยาเอลิเมนต์นะครับในช่วงนี้มันก็จะได้เพิ่มเยือกแข็งเลยทันทีนะครับทำดาเมจทำอะไรได้เลยในทันทีนั่นเอง หรือคุณผู้ชมจะปรับเปลี่ยนไปไว้ตรงจุดอื่นก็ได้ แต่ผมคิดว่าในระดับที่ควรจะใช้เนี่ย1 2 3น้องควรอยู่ในระดับนี้ทั้งนั้นนะ แต่ถ้าจะเอาตามผมเล่นเป็นตัวเปิดไปเลยนะครับ
คือเล่นแบบเนี้ยน่าจะดีที่สุดแล้วเดี๋ยวเราลองลงไปดูนะครับถ้าเราวางตัวตำแหน่งแบบเนี้ยมันจะเป็นสายออโต้เลยไม่ต้องไปนั่งบังคับสกิลอะไรเลยนะครับคือแบบสายออโต้อะ เห็นไหมเนี่ยนะครับก็คือว่ามันจะติดระเหยตลอดคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวเวลาเราเพิ่มไฟล์เพิ่มอะไรแบบนี้นะครับมันทำให้ประสิทธิภาพของทีม Element เนี่ยดียิ่งขึ้นถ้ามันมีตัว Morgana แล้วถ้ายิ่งเราไล่อันติอยู่นะบอกเลยว่ามันจะเป็นอะไรที่ดีมากในระหว่างที่เราไล่อันติอยู่แล้วเนี่ยทีมเราทำการเพิ่มสถานะ Element ไปอะมันจะมีข้อดีอย่างเดียวแน่นอนนะคุณผู้ชมคือโหดขึ้นมากใครจะบอกไม่โหดนะ ผมมองว่าตัวน้องโคตรโหด คือเมื่อเช้าเนี่ยเรารีวิวไปเล่นกับทีมอื่นแล้วใช่ไหม ก็ยังไม่ได้รีวิวกับทีมไฟโดยเฉพาะ ก็เลยจะมาทำในให้ดูเนี่ยในคลิปนี้ไปเลยนะคุณผู้ชม นี่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับสเกอุสเนี่ยก็มีสถานะเอลิเมนต์เหมือนกันนะครับดังนั้นสามารถที่จะเอาน้องมาเล่นได้แล้วก็เป็นตัวเปิดนี่แหละน่าจะดีที่สุดแล้วนะคุณผู้ชม นี่ทีมไฟผมเล่นง่ายขึ้นเยอะนะเอ้าแล้ววีนัททำไมมันมาไล่อันติสโลว์ล่ะครับเนี่ยถึกเด้อคือวีนัทเนี่ยถ้าเราเอามาเล่นกับทีมไฟอะถึกแน่นอนเพราะว่าในสกิลมันเวลามันไล่ฮีลอะไรแบบเนี้ยมันจะมีการเพิ่มตัวโน้ตนะครับไอตัวโน้ตนั่นน่ะจะช่วยลดดาเมจได้เยอะมากๆนั่นเองเนาะคุณผู้ชมวะคือแบบดาเมจนี่คือพุ่งกันเลยจากโพไซดอนไม่พุ่งก็พุ่งได้เหมือนกันคุณผู้ชมคือมันมีตัวของน้องมาแล้วอะ มันเป็นอะไรที่แบบเพิ่มประสิทธิภาพแล้วเห็นผลมากๆสำหรับทีมไฟเนาะในการ heal ในการป้องกันน่ะดีหมดนะครับเพราะว่าน้องอะเมื่อไล่สกิลอัลติเมตจะได้ลดดาเมจ100%ด้วยนั่นเองเนาะดังนั้นดีมากนะครับเราโดนเหมือนลดไปครึ่งหนึ่งอะคุณผู้ชมต่อมานะครับลองอีกสักรอบหนึ่ง แล้วก็ตัว Davalin นะครับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างถึกคือแบบให้มันกดถ้าไม่ตายช่วงสุดท้ายดีกว่านะเพราะว่าถึงมันจะยืนเฉยๆมันยังไม่กดถ้าไม่ตายมันก็ถึกเหมือนกันเนี่ยมีตัวเนี้ยคอยซับตัวโน้ตให้นะครับแค่นี้มันก็ฟื้นฟูเลือดทันแล้วคุณผู้ชมอะไม่ต้องแล้วอะเราไม่ต้องผสมปฏิกิริยาธาตุเลยถ้าเราปล่อยพวกไฟฟ้าพวกอะไรแบบเนี้ยคือมันสามารถที่จะเติมในส่วนของน้ำแข็งได้เลยนะเว้ยมันก็จะทำให้ระเบิดได้เลยเนาะคุณผู้ชม เนี่ยถ้าเราสร้างไฟเผาไหม้แล้วนะสบายอะคือมันเอามาคอมโบกับพวกตัวของหงส์ไฟอะได้เป็นอย่างดีเลยเด้อเมื่อกี้เน็ตไม่ดีนะครับเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองบังคับมือให้ดูดีกว่านะครับเอาแบบเรียนรู้สกิลมันไปเลยในเบื้องต้นดีกว่าเนาะคุณผู้ชม เนี่ยถ้าจะให้ประสิทธิภาพได้ดีที่สุดนะครับนี่ในช่วงระยะเวลานี้นะครับเรากดไล่สกิลปุ๊บนะครับตอนที่มันไล่อยู่เนี่ยเราสามารถที่จะกดไอสถานะของตัวหงส์ไฟได้เลยนะครับเมื่อหงส์ไฟมันสร้างดาเมจไปใช่ไหมมันก็จะมีการแนบเผาไหม้และในช่วงระยะเวลาเนี้ยที่น้องอันติอยู่เนี่ยมันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามอะโดนสถานะแช่แข็งเลยในทันทีนะครับมันก็จะคอมโบกับตัวไฟกลายเป็นระเหยนั่นเองเนาะดังนั้นเดี๋ยวเราลองดูนะครับ จึ้มเข้าไปเห็นเปล่ามันระเหยเลย3ทีนะครับนี่เป็นไงเห็นเห็นภาพไหมคุณผู้ชมเห็นภาพไหมครับให้ดูอีกรอบหนึ่งนะปกติคือถ้าเราไม่ปล่อยสกิลของน้องอะมันจะไม่ระเหยเลยทันทีนะครับต้องคอมโบกับ Sageus มันถึงจะระเหยเลยมันต้องเอาไปคอมโบกับตัวของ Sageus นะครับให้ปล่อยน้ำแข็งอีกทีหนึ่งมันถึงจะระเหยใช่ไหมดังนั้นถ้าเราไม่กดสกิลน้องมันไม่ระเหยนะเดี๋ยวเราลองดูเนาะอันนั้นมันระเหยไปแล้วตู้มไปแล้วนะครับ เห็นไหมระเหยไปทีเดียวแล้วก็ระเหยนิดเดียวด้วยนะครับดังนั้นถ้าเราอยากให้มันระเหยแบบได้ดีอะหรือว่าให้มันรวมปฏิกิริยาเอลิเมนต์ให้ได้ดีที่สุดอะในช่วงระยะเวลาที่น้องไล่เราปล่อยสกิลไปเลยนะครับถ้ามันมีเผาไหม้มันก็จะทำให้ทำการผสมปฏิกิริยาเอลิเมนต์ได้เลยนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราลองดูอีกรอบนึงนะครับนี่น้องใช้อันติไปปุ๊บเราทำการอันติได้เลยนี่ตึ้งตึ้งระเหยตึ้งเห็นปะ มันจะมีระเหยมาทั้งหมด3ทีนะครับนี่จะเป็นแบบนี้เพราะว่าตัวของหงส์ไฟเนี่ยมันไล่เผาไหม้ไปนะครับทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่3ครั้งนั่นเองเนาะคือ3ครั้งมันก็จะระเหยได้ทั้งหมด3ที1ทีนะครับทำการรวมกับสกิลของตัวน้องเนี่ยที่มีการเพิ่มเผาไหม้หรือสปอยไฟฟ้าเนี่ยจะไล่เยือกเย็นนะครับ1ครั้งนั่นเองดังนั้นมันสามารถเอามาคอมโบได้โคตรจะดีแล้วทีนี้ อย่างเช่นการบัฟคริบัฟดาเมจคริอะไรแบบนี้นี่เองนะฮะคุณผู้ชมเล่นง่ายขึ้นเยอะผมบอกเลยนะครับคอมโบไม่ได้มีอะไรยากในช่วงระยะเวลานี้นะครับก็กางอันติของตัวน้องมอร์กาน่าและก็ให้ตัวของหงส์ไฟเนี่ยทำการ
รวบพร้อมกับแนบนะครับในส่วนของเผาไหม้เพื่อให้ผสมกับเยือกเย็นของตัว Morgana เท่านั้นนั่นเองเนาะนี่ระเหยระเหยนะครับระเหยดาเมจแรงเบิ่มเปล่าดาเมจแรงเบิ่มมากคุณผู้ชมไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับนี่เล่นแค่นี้เลยซับคอมโบมันนะถ้าเราจะรวมปฏิกิริยาท่าต่อเราก็กดอันติไปเหมือนเดิมถ้าเราไม่รวมมันก็ต้องกดเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นอะน้องมันสามารถ heal ได้แล้วก็จะได้เอาไปบัฟคิในหัวบนนี้เห็นไหมเนี่ยที่มีในส่วนของรูปดาบนะครับรูปdamage crit แล้วก็อัตราครินี่มันมาจากตัวน้อง Morgana เลยนั่นเองนะครับเนี่ยพอหงส์ไฟปล่อยสกิลไปดาเมจมันก็เบิ่มไงคุณผู้ชมโดนมังกรไหมโดนนะครับนี่เดี๋ยวจะเป็นแบบนี้เลย อ่ะหมดแล้วนะครับต้องรอรวมธาตุโอเครวมมามันก็จะกระจายไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราเร่งธาตุให้มันหน่อยคลิมาแล้วเห็นปะแค่นี้นะครับบอกเลยว่าโคตรเก่งแล้วจะเล่นกับทีมอื่นก็สามารถที่จะเล่นได้นะแต่ผมตัดคลิปแล้วผมก็กลัวเหมือนกันว่ามันจะติดเรทอะไรแบบเนี้ยคือถามว่าเหนื่อยมากเด้อคือช่วงเนี้ยคือถ้าถามว่าพี่เล่นหนักไหมหนักเหมือนเดิมนะครับเติมหนักด้วยประเด็นนะครับพอเล่นมาเล่นไปเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ทำคลิปแต่เราเติมหนักไหมเติมหนักนะครับมันจะหมดเงินกับการเติมนี่แหละคือแบบทำคลิปอะยังไม่ได้เงินเท่ากับที่ผมเติมเลยผมเติมมากกว่าด้วยซ้ำไปเนาะดังนั้นน่ะโอ้โฮบอกเลยนะครับว่าเป็นเกมที่ต้องตามเก็บแทบทุกตู้อย่างทีมที่ผมให้ดูหงส์ไฟไปเนี่ยหรือทีมมังกรไฟอะณอนาคตมันจบยังนะครับเดี๋ยวเราต้องรอตัวของ Salome ไอ้ที่เป็นตัว tank ของทีมไฟอะถ้าตัวนั้นมา ทีมไฟจะเกิดขึ้นไปอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับแค่เนี้ยเนี่ยมันก็สามารถเล่นได้แล้วก็ถือว่าเกิดแล้วแต่ถ้าอยากให้เกิดเต็มๆเนี่ยอาจจะต้องรอสโลเมที่เป็นแท้งของทีมไฟนั่นเองเนาะคุณผู้ชมดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเฮ้ยเนี่ยนะครับประมาณนี้ไปแล้ว